สวัสดีครับผู้ชมที่เคารพครับวันนี้เป็นเช้าวันที่3กันยายน2562ครับวันนี้ฟ้าฝนก็ยังตกอย่างต่อเนื่องผู้ชมครับนะเมื่อคืนนี้ไม่เท่าไหร่พอเช้าขึ้นมาเริ่มตกขึ้นอีกแล้วครับนี่ก็วันนี้พระคุณเจ้าวัดดอนแรดท่านก็ออกรับบิณฑบาตตามปกตินะครับนะเมื่อวานท่านก็มาวันนี้ท่านก็มาแต่เช้าก่อน7 โมงนะครับในช่วงนี้ก่อน7 โมงเช้าเล็กน้อยนะครับท่านก็มารับบิณฑบาตตามเดิมนะครับซึ่งเป็นพระภิกษุสงฆ์ผู้ปฏิบัติจิตสม่ำเสมอนะครับนะหลวงพ่อวัดดอนแรดนะครับก็ยังมีชาวพุทธมีสาธุชนตักบาตรอยู่นะครับท่านเมื่อวานนี้อันนี้เป็นภาพเมื่อวานนี้นะครับท่านก็มารับบิณฑบาตแล้วก็เดินลุยน้ำจากที่บ้านหลังต่อจากบ้านเลขที่212/1เนี่ยนะครับก็จะเป็นถนนหน้าบ้านน้ำก็นองขึ้นมานะครับเมื่อวานนี้ท่านหลวงพ่อก็เดินผ่าน้ำตรงนี้ไปนะครับก็ยังพอเดินได้นะครับเมื่อวานนี้แต่ว่าวันนี้ บรรยากาศฝนตกต่อเนื่องมานะครับวันนี้น้ำสูงขึ้นมาอีกเยอะทีเดียวนะวันนี้สูงไปเยอะทีนี้ท่านหลวงพ่อมาถึงตรงนี้ท่านก็ต้องเดินกลับนะเพราะว่าวันนี้น้ำมันไม่เหมือนเมื่อวานนี้นะครับก็น้ำเยอะขึ้นนะครับนะก็เดี๋ยวจะให้ดูสภาพน้ำของวันนี้นะครับที่ท่านเห็นนี่เป็นน้ำบรรยากาศน้ำเมื่อวานที่เห็นท่านหลวงพ่อเดินลุยน้ำผ่านไปนะครับทีนี้มาดูของวันนี้ดูครับนี่ที่ท่านเห็นนี่เป็นบรรยากาศเช้าของวันที่3 กันยาของวันนี้เองนะผู้ชมครับจะเห็นว่าน้ำมันนองขึ้นมาอีกเยอะทีเดียวนะต่างจากเมื่อวานนี้ค่อนข้างเยอะนะครับผู้ชมนะซึ่งขณะที่กำลังบันทึกภาพนี่ก็ฝนก็ยังกำลังตกอยู่นะผู้ชมนะนี่คือต้นข่อยนะหน้าถนนซึ่งถนนปิดอยู่หน้าบ้านพอดีนะก็เห็นน้ำมันนองขึ้นมานะครับนี่ขึ้นมาก็เลยมาติดอยู่ตรงไหล่ถนนพอดีนี่ถ้ามันตกต่อเนื่องไม่หยุดก็เชื่อว่าน้ำน่าจะเข้ามาถึงประตูบ้านนะหรืออาจจะเลยเข้าไปในบ้านก็อาจจะเป็นได้นะคุณผู้ชมนะครับนี่ก็เชื่อว่าหลายท่านก็คงจะมีปัญหาเรื่องน้ำนองน้ำขังน้ำหลากมาในช่วงนี้นะซึ่งเป็นพายุฤดูฝนเข้ามานี่เป็นลูกที่2ที่3แล้วมั้งนะเนี่ยตกต่อเนื่องมานะครับก็ขอเรียนฝากผู้ชมนะที่อยู่ในเขตไหนๆก็ตามในประเทศไทยเรานะครับซึ่งพายุฝนนี่มันก็กระหน่ำมานะครับเป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับเราก็ต้องหาทางป้องกันกันตามอัตภาพของแต่ละท่านนะครับก็ดูว่าฝนมาอย่างไงจะดูแลสุขภาพร่างกายยังไงจะดูแลทรัพย์สินยังไงก็ผู้ชมก็เตรียมให้พร้อมนะครับเด็กๆที่ไปโรงเรียนนะครับบางโรงเรียนก็หยุดเรียนไปนะครับเป็นการหยุดชั่วคราวแต่บางโรงเรียนก็ยังเปิดเรียนตามปกติก็ให้หนูๆที่ไปโรงเรียนก็รักษาสุขภาพให้ดีนะครับคุณครูที่อยู่ตามโรงเรียนก็เมื่อวานนี้ก็โรงเรียนอนุบาลนะก็มารับเด็กๆที่หน้าประตูทีเดียวนะครับก็เป็นความเป็นห่วงของคุณครูนะครับก็ขอขอบคุณคุณครูทุกท่านนะครับไม่ว่าโรงเรียนประถมหรือมัธยมก็ขอขอบพระคุณที่ท่านดูแลบุตรหลานเป็นอย่างดีครับวันนี้มีข่าวมาฝากผู้ชมเท่านี้นะครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่จะตามชมขอบคุณครับ